วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังลงทุนในหุ้นอเมริกาอยู่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้กันให้ดีนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองครับแต่ตลาดหุ้นที่วันนี้เราจะมาแชร์และแบ่งปันกันเป็นตลาดหุ้นของอเมริกานั่นเองซึ่งแน่นอนครับใครต่อใครหลายคนคุณอาจจะรับรู้เป็นอย่างดีนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดในสภาวะปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าตัวเลขของ CPI นะครับก็จะสูงกว่าที่คาดการณ์เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่หลายต่อหลายคนต่างก็คิดนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฟดก็จะลดดอกเบี้ยก็จะยิ่งทำให้ทรัพย์สินลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับอาจมีโอกาสที่จะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปแต่ในสภาวะปัจจุบันณตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยสร้าง all time high ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ในมุมมองส่วนตัวของผมแม้จะเกิดการสร้าง all time high แต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังต่อจากนี้มันคืออะไรเดี๋ยวเราจะลองมาฟังในคลิปนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปในวันนี้นะครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับตัวผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะผมมีทำกลุ่มลับที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่อง mindset ทางการลงทุน mindset ในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับและในกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมมาพูดคุยกันทาง Zoom นะครับทุกวันพุธนะครับช่วงประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับซึ่งในกลุ่มนั้นจะมีพูดถึงการคัดหุ้นอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะซึ่งต้องบอกเลยนะว่าถ้าใครเป็น1คนนะครับที่สนใจนะครับกับกลุ่มที่ว่านี้นะครับและสามารถเข้าไลฟ์กลุ่มได้ด้วยแล้วมาฟังผมพูดคุยกันทาง Zoom นะครับคุณสามารถสมัครและทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับซึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยผมตั้งชื่อว่าห้องลับนักลงทุนก็จะได้พูดคุยกันทาง Zoom แล้วก็เจอกันสดๆถามตอบกันสดๆด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือจากนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าถ้าใครที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้อยากจะมาเจอกับผมทาง Zoom แล้วคุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะมีเวลาหรือเปล่านะแต่คุณอยากจะฟังคอนเทนต์ในห้องลับนักลงทุนตรงนั้นนะก็สามารถมาจอยนะครับด้วยการสมัครที่ห้องเรียนวงในได้ด้วยเช่นเดียวกันนะแต่การสมัครห้องเรียนวงในคุณอาจจะทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดโดยพิมพ์คำว่าวงในได้ด้วยนะครับหรือคุณอาจจะสมัครเข้าไปที่ QR code ที่ผมแปะเอาไว้ได้เหมือนกันนะครับโดยตัวห้องเรียนวงในเนี่ยต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่าผมจะเอาคลิปจากห้องลับนักลงทุนนะครับเอามาแชร์และแบ่งปันกันแต่การลงเนี่ยพูดแบบตรงๆเลยคือเราจะไม่ได้ลงกันแบบเรียลไทม์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะได้เรียนรู้ตอนนั้นแบบบุฟเฟ่ต์เอ็กซ์ตรีมเลยก็อยู่ที่ความสามารถของคุณแล้วนะว่าคุณจะสามารถเรียนรู้ได้มากขนาดไหนนะครับก็ถ้าสนใจก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องลับนักลงทุนหรือห้องเรียนวงในก็แนะนำว่าสมัครอย่างใดอย่างหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับแต่แน่นอนที่สุดครับถ้าเกิดว่าใครลงทุนในหุ้นอเมริกานะครับสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้ว่ามันมีจุดสำคัญที่อาจจะต้องระมัดระวังมันคืออะไรก็เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับแต่ก็ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาหรือหุ้นรายตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยโอเคและภาพตอนนี้นะครับที่หน้าจอที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่าจะสังเกตเห็นอยู่นะครับคือตอนนี้เนี่ยผมเปิดในส่วนของ NASDAQ นะครับก็คือเป็นตลาดหุ้นอเมริกานะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ S&P 500โผล่ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันแน่นอนครับคุณจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยสร้าง all time high กันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดัชนีไหนก็ตามทีนะครับทั้ง NASDAQ แล้วก็ในส่วนของ S&P 500แล้วรูปทรงมันก็จะไปในแพทเทิร์นคล้ายๆกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับในภาพใหญ่ที่เกิดขึ้นนะซึ่งแน่นอนครับใครต่อใครหลายคนคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ถ้าเกิดว่าฉันเป็นสายที่ลงทุนถือยาวแล้วฉันได้ลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยเท่ากับว่าเงินของฉันก็น่าจะมีโอกาสเติบโตมากมายมหาศาลเลยสิใช่หรือเปล่าไม่เถียงนะครับสิ่งที่คุณคิดก็มีความเป็นจริงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยแน่นอนครับถ้าเกิดเรามาพูดถึงหุ้น7นางฟ้านะครับ7นางฟ้าในตลาดหุ้นอเมริกานะครับสมมุติว่าคุณเป็น1คนเนาะที่มีเงินทุนสักประมาณ1,000,000 บาทนะครับแล้วคุณก็ตัดสินใจเอาไปลงทุนในหุ้น7นางฟ้าที่ผมพูดถึงนะครับหุ้นเหล่านั้นจะมีหุ้นอะไรยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับโดยโจทย์ของผมถือว่าคุณจะลงทุนในหุ้น7นางฟ้าด้วยเงิน1,000,000 บาทที่ว่าเนี่ยกระจายเงินเท่าๆกัน
ทุกตัวในหุ้น7ตัวที่ว่านะครับแล้วคุณจะถือเป็นระยะเวลาสัก10ปีโดยประมาณมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับนี่คือหุ้นตัวแรกของเรานะครับนั่นคือ NVIDIA นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณถือนะครับสมมุติผมถือว่าอันนี้2024ใช่ไหมคุณย้อนกลับไปถึงสัก2013ก็พอจาก2013ครับคุณจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นมาประมาณ 36,118% ก็โหดมากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับถือตั้งแต่10ปีที่แล้วนะครับจนมาถึงปัจจุบันขึ้นมาประมาณ 36,000% ย้ำว่าถือแบบถือยาวจริงๆนะครับนี่คือหุ้นตัวแรกนะครับหุ้นตัวที่2ของเราคือหุ้น Meta นะครับหรือว่า Facebook นั่นเองนะครับแน่นอนครับถ้าคุณถือตั้งแต่2013เนาะโดยประมาณนะครับถือยาวมา10ปีตรงนี้นะครับคุณจะได้ผลตอบแทนจากหุ้น Meta ตัวนี้ประมาณ 1,759% กันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโหดอยู่เช่นเดียวกันนะครับหรือหนึ่งในหุ้นนางฟ้าอีกตัวที่ใครต่อใครหลายคนคุณน่าจะรู้จักดีนั่นคือหุ้น Tesla นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันครับถ้าคุณถือมาตั้งแต่2013นะครับแน่นอนที่สุดกับ Tesla จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยจะขึ้นมาประมาณ 14,500% คือเกิดการย่อตัวลงมาอยู่พอสมควรนะครับก็ยังถือว่าโหดอยู่ใช้ได้นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับหุ้น7นางฟ้าตัวถัดไปครับคือหุ้น Amazon นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่า Amazon เนี่ยคุณถือตั้งแต่2013ผมตีเลขกลมๆเนาะว่าประมาณ10ปีนะครับนี่ครับแล้วคุณตียาวขึ้นมาจนถึงปัจจุบันล่าสุดตรงนี้แล้วกันนะเอาแค่ตรงนี้พอคุณจะได้ผลตอบแทนอยู่ประมาณ 1,248% กันเลยนะครับและหุ้น7นางฟ้าตัวถัดไปครับเชื่อว่าหลายคนรู้จักแน่นอนนั่นคือ Apple นั่นเองนะครับถ้าคุณได้ถือหุ้นตัวนี้นะครับตั้งแต่2013ยาวมาเลยนะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับ Apple ขึ้นมาประมาณ 1,013% กันเลยทีเดียวนะครับและตัวถัดไปครับคือ Microsoft ครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับ Microsoft ขึ้นมาถึงจุดพีคสุดๆของเขานะครับก็คือประมาณ 1,787% เลยนะครับและหุ้นตัวสุดท้ายคือ Google หรือ Alphabet นะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเข้ามาในตลาดประมาณ2014นะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนับตั้งแต่ปี2014ก็แล้วกันนะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับหุ้นตัวนี้นะครับวิ่งขึ้นมาได้ถึง448%กันเลยนะครับซึ่งด้วยระดับผลตอบแทนที่เมื่อกี้ผมโชว์ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นคุณจะสังเกตเห็นนะว่าโอ้โหเขาขึ้นมาในช่วง10ปีที่ผ่านมาขึ้นมาแบบโหดมากๆเลยเดี๋ยวเราลองมาดูสรุปผลกันนิดนึงนะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน1,000,000 บาทและกระจายในหุ้น7นางฟ้าทั้ง7ตัวละเท่าๆกันโดยประมาณนะมันจะเกิดอะไรยังไงกันขึ้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าวันนี้คุณมีเงิน1,000,000 บาทแล้วสมมุติผมกระจายเนี่ย1,000,000 บาทเนี่ยเข้าไปในหุ้น7ตัวนี้ครับตัวละเท่าๆกันคือทุกตัวลงทุนประมาณ 145,000 บาทยกเว้นตัว Google หรือ Alphabet นะครับที่ลงทุนแค่ 130,000 บาทคือเงินเหลือแค่นี้นี่คือผลตอบแทนที่เมื่อกี้เราคุยกันนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับจากประมาณ 145,000 บาทเนี่ย Nvidia จะทำให้เงินของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นประมาณ52ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับหลายคนคงอยากจะถือครองหุ้นตัวนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับหรือ Meta เนี่ยจาก 145,000 บาทจะกลายเป็น2,600,000 บาทโดยประมาณนะครับ Tesla ครับจาก 145,000 บาทจะกลายเป็นประมาณ21ล้านบาทกันเลยนะครับถือว่าโหดมากๆ Amazon ครับจาก 145,000 บาทก็จะกลายเป็นประมาณเกือบ2ล้านบาทกันเลยนะครับหรือ Apple ครับ 145,000 บาทกลายเป็น1,600,000 บาทโดยประมาณนะครับ Microsoft ครับจาก 145,000 บาทจะกลายเป็น2,700,000 บาทโดยประมาณในช่วง10ปีครับ Google หรือ Alphabet ครับจาก 130,000 บาทจะถูกเปลี่ยนเป็นประมาณ 700,000 บาทนะครับรวมๆแล้วเนี่ยคุณจะใช้เงินประมาณ1ล้านบาทกับเปลี่ยนเงินทั้งหมดตรงนี้ที่ได้ครับกลายเป็น83ล้านบาทนะครับก็10ปีนะครับกลายเป็น83ล้านบาทผมว่าคุ้มอยู่พอสมควรนะครับผลตอบแทนที่ได้ก็คือประมาณ 8,000% ครับในช่วง10ปีที่ผ่านมาตรงนี้เนาะคิดเป็นผลตอบแทนโดยเฉลี่ยต่อปีผมจับหาร10เลยนะก็คือประมาณ825%กันเลยทีเดียวถือว่าโหดมากๆนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นอเมริกาตรงนี้นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับใครต่อใครหลายคนคุณอาจจะรู้สึกโอ้โฮใช้เงินแค่ล้านเดียวแต่ถ้าเกิดคุณลงทุนถูกตัวถูกจังหวะอย่างที่ตะกี้ได้โชว์ให้เห็นจะกลายเป็นเงิน83ล้านบาทก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับสิ่งที่คุณอาจจะต้องปรับวิธีการของคุณเป็นพิเศษนั่นคือเน้นไปที่การถือครองครับไม่ใช่เน้นไปที่การซื้อขายๆเป็นหลักนะครับก็จำคำนี้ของผมเอาไว้ให้ดีนะความยากจะเป็นการถือครองแล้วนะครับผมแต่หนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนซึ่งเป็นจุดที่สำคัญอย่างมากและอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นคืออะไรเดี๋ยวเราลองมาดูกราฟกันเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ S&P 500ตรงนี้กันนิดนึงครับอันดับแรกครับถ้าผมทำการตีในส่วนของ Fibo ตรงนี้ขึ้นมานะครับผมจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าโอ้การดีดตัวขึ้นรอบนี้แล้วเกิดการร่วงลงมาเนี่ยร่วงลงมาถึงแนว Fibo ประมาณ 0.942 กันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าร่วงโหดเหมือนโกรธใครมานะครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สามารถดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปรอบนี้ขึ้นมาได้เนาะก็ขออนุญาตเอาตรงนี้เป็นจุดต่ำสุด
ก็แล้วกันนะครับก็ขออนุญาตเอารอบนี้นะเป็นรอบที่เป็นจุดต่ำสุดก็แล้วกันเนาะก็สิ่งที่เกิดขึ้นครับรอบนี้ก็ร่วงลงมาประมาณ 0.786 นะครับก็คือ 78.6% นะครับหลังจากนั้นตรงนี้ดีดตัวขึ้นมาอีกครับขึ้นรอบใหม่ครับตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าร่วงลงมาที่ประมาณแนว 0.5 นะครับของแนวฟิโบนะครับจนกระทั่งรอบตรงนี้ครับลากขึ้นมาตรงนี้ครับเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนครับร่วงลงมาที่แนวประมาณ 0.5 อีกแล้วนะครับสำหรับ S&P 500นะครับจากนั้นก็มีการดีดตัวพุ่งสูงขึ้นมาตรงนี้ครับร่วงลงมาแนวประมาณ 0.5 ถึง 0.618 ก็ใกล้ๆกันนะอยู่ประมาณ 0.5 ถึง 0.618 นี่ครับรอบนี้ 0.5 รอบนี้ 0.618 เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับจนกระทั่งรอบโควิดตรงนี้ครับโควิดตรงนี้ก็ร่วงลงมาอยู่แถวๆประมาณ 0.382 ถึง 0.5 นั่นเองครับอยู่ตรงกลางนะครับแต่หนึ่งสิ่งที่สังเกตนะครับดูเหมือนว่า S&P 500เนี่ยเวลาที่มันเกิดการร่วงมันจะย่อลงมาประมาณ 0.5 ถึง 0.618 เกิดขึ้นได้แบบสบายๆเลยนะแต่หนึ่งสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตถ้าสมมุติผมมองว่านี่คือจุดต่ำสุดเนาะมันขึ้นไปถึงตรงนี้สวิงไฮแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้ที่สวิงโลรอบถัดมาคุณจะเห็นนะครับว่าดูเหมือนแนวที่เกิดขึ้นคือมันสามารถวิ่งไปได้แถวประมาณ 1.618 ตรงนี้ได้แบบสบายๆกันเลยนะครับก็ดูเหมือนว่าทำได้นะแม้มันจะสามารถทะลุขึ้นไปได้ยาวๆเลยก็ตามทีนะครับลองมาดูถัดมานะครับรอบนี้ครับจากสวิงโลตรงนี้ครับขึ้นมาที่สวิงไฮตรงนี้ครับแล้วเกิดการย่อตัวลงมาตรงนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะวิ่งขึ้นไปได้ถึง 1.618 อีกแล้วแบบสบายๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหแล้วดูเหมือนรอบนี้ทะลุ 4.618 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแสดงว่าจุดที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะที่จะสามารถเกิดขึ้นได้แบบง่ายๆเลยนะพอทะลุ 1.618 ได้แบบสบายๆนะครับเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดผมตีตรงนี้เป็นสวิงโลโดยประมาณนะครับขึ้นมาถึงตรงนี้คือสวิงไฮแล้วก็ล่วงลงมาที่สวิงโลตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันทะลุขึ้นไป 1.618 ได้แบบสบายๆอีกแล้วครับเพื่อนๆครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ S&P 500 ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทะลุ 2.61 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลยมองภาพอย่างนี้ครับถ้านี่คือสวิงโลแล้วนี่คือสวิงไฮรอบนี้แล้วเกิดการย่อลงมาที่โควิดตรงนี้แสดงว่ามีโอกาสนะครับที่หุ้นอเมริกาเนี่ย S&P 500 เนี่ยน่าจะสามารถพาตัวเองดีดขึ้นไปถึงประมาณ 6,600 ได้แบบสบายๆตีเลขกลมๆประมาณ 6,600 ถึง 7,000 ก็แล้วกันนะครับอันนี้คือดัชนีที่ผมมองภาพนะว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้แบบไม่ยากสักเท่าไหร่เพราะตอนนี้สร้างนิวไฮแล้วก็จริงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังกันต่อนะว่าถ้าเกิดจะเล่นขึ้นไปตรงนี้เนี่ยมันจะเสี่ยงเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะถ้าคุณดูในส่วนของดัชนี RSI ตอนนี้กราฟมันตรงนี้เริ่มเข้าสู่แดนโอเวอร์บอทด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับแล้วหนึ่งสิ่งที่ผมมองเห็นเพิ่มเติมคืออะไรถ้าคุณมาดู RSI ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า RSI ที่โชว์ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจุดพีคสุดของมันร่วงลงมาแต่แท่งเทียนของมันยกตัวสูงขึ้นนั่นเองพูดง่ายครับมีแนวโน้มที่จะเกิดในส่วนของ bearish divergence เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนแค่ตอนนี้มันยังแบบร่วงอย่างไม่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้าถือครองโดยเฉพาะระยะสั้นนะครับตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับผมบางคนบอกจริงเหรอโค้ชบอลเดี๋ยวเราลองมาดู NASDAQ กันบ้างครับนี่คือภาพของ NASDAQ ที่ผมมองเห็นนะครับก็ดูเหมือนนะครับว่าตรงนี้ครับจากสวิงไฮลงมาที่สวิงโลรอบนี้ร่วงลงมาประมาณ 0.786 ถึง 0.887 ผมตีเลขกลมๆประมาณ 80% ก็แล้วกันนะเกิดการย่อตัวลงมานะครับจากนั้นครับตรงนี้สวิงไฮทูสวิงโลครับรอบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะล่วงลงมา 0.786 ถึง 0.887 อยู่ตรงกลางก็ประมาณ 80% อีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับบางคนบอกแล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะยังไม่เห็นการย่อตัวแบบ 80% เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองภาพว่าถ้าตรงนี้เป็นไฮที่เกิดขึ้นนะต่อให้มันดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปอย่างไรก็ตามหนึ่งในสิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคืออะไรก็คือนี่ครับถ้าผมมองว่านี่คือจุดไฮเนาะซึ่งจริงๆมันยังไม่ใช่ไฮนะครับตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่เป็นโลนะครับถ้าสมมติมันจะล่วงลงมาจริงๆเนี่ยแล้วล่วง 80% ก็จะกลายเป็น NASDAQ อาจจะล่วงลงมาประมาณ 3,000 กว่าเลยก็เป็นไปได้จากประมาณ 17,000 อันนี้ก็อาจจะต้องระวังกันด้วยเหมือนกันนะในภาพระยะยาวนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากให้พิจารณาแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งคืออะไรลองดูนะนี่คือสวิงโลครับนี่คือสวิงไฮครับแล้วก็ย่อลงมาที่สวิงโลตรงนี้ครับมันจะทะลุไปได้ถึงไหนครับคุณจะเห็นนะว่ามันยืนเหนือ 1.618 ได้แบบสบายๆอีกแล้วครับทุกคนนี่ครับชัดเจนมากๆครับถ้าเกิดเรามองภาพยาวในส่วนของ NASDAQ ตรงนี้เนี่ยผมก็คงอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับว่าถ้าคุณจะรอมันย่อตัวลงมาจริงๆเนาะก็ตอนนี้มันขึ้นไปถึง 3.618 แล้วคุณก็ต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่า 3.618 จะผ่านไปได้หรือเปล่าเพราะเขายังสามารถมีแนวแบบ 4.246 หรือ 4.618 กันต่อได้ด้วยเหมือนกันตรงนี้ก็ระมัดระวังกันเผื่อไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เล่นสั้น
นะครับแล้วแน่นอนครับถ้าเกิดมาดูในส่วนของ NASDAQ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นภาพนะว่าตอนนี้เนี่ย RSI เนี่ยมันเข้าสู่แดน Overbought เหมือนกันนะคล้ายๆ S&P 500เลยนะครับในขณะเดียวกันครับคุณมาดูในส่วนของ RSI ที่ผมตีเส้นตรงเนี้ยก็เหมือนกันนะมันเห็นอะไรครับมันเห็นแพทเทิร์นครับทุกคนมันเห็นแพทเทิร์นของ bearish divergence เกิดขึ้นเหมือนกันบางคนบอกนี่ไงโค้ชมันเกิดการย่อแล้วก็คุณอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้นะแต่หนึ่งในสิ่งที่สำคัญคือผมมองว่ามันยังไม่ได้ลงมาถึงแดน Oversold นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยพอมันยังไม่ถึง Oversold แล้วมันเข้าสู่แดน Overbought มันเลยสามารถสร้างทางใหม่เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคุณอาจจะต้องลุ้นกันต่อนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเกิดการร่วงแบบแรงๆเนี่ยมันจะร่วงถึงประมาณ 3,000 จุดกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นย้ำคำเดิมนะครับคนเล่นสั้นตั้งจุด stop loss คนที่ถือยาวนะคุณก็ดูจังหวะของธุรกิจหรือว่าสิ่งที่คุณถือครองกันให้ดีพยายามควบคุมความเสี่ยงในระยะยาวกันเอาไว้ด้วยนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าผมได้ให้มุมมองต่อตลาดหุ้นอเมริกายังไงกันบ้างนะครับทั้งภาพใหญ่ที่ตอนนี้เราเห็นว่ามันเป็นขาขึ้นหรือว่าความเสี่ยงที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายลงทุนโฮลเดอร์หรือถือยาวนะครับยังไงก็โปรเทคความเสี่ยงของคุณกันเอาไว้ด้วยนะครับส่วนคนเล่นสั้นนะก็อย่าลืมนะตั้งจุด stop loss กันเอาไว้ให้ดีเวลาที่คุณจะเข้าไม้แต่ละไม้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้ช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและแน่นอนครับถ้าใครที่คุณฟังคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณสนใจนะอยากจะเข้ากลุ่มคัดหุ้นที่ผมพูดถึงนะก็เข้ามาจอยกันในห้องลับนักลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งหุ้นที่เราจะพูดถึงจะเน้นไปที่หุ้นไทยเป็นหลักแต่ในกลุ่มบางครั้งอาจจะมีพูดถึงตัวคริปโตเคอเรนซีด้วยอาจจะมีพูดถึงตัวบิตคอยหรือว่าตัวทองคำเป็นบางครั้งบางคราวด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็สามารถทักเข้ามาได้แล้วมาจอยกันนะครับแต่ย้ำอีกครั้งว่าถ้าใครไม่มีเวลานะคุณสามารถเรียนรู้คอนเทนต์ที่ผมพูดถึงในห้องลับนักลงทุนตรงนี้ผ่านห้องเรียนวงในได้ด้วยเช่นเดียวกันก็สามารถสมัครผ่านช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง One Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม